สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการถักหมวกนะคะใช้ไหมพรมสีพรายนะคะแล้วก็เข็มโครเชต์อันนี้เราจะใช้ทิวลิปเบอร์7/0นะคะเราจะใช้2เส้นคู่กันนะคะสำหรับเพื่อนๆจะใช้เข็มเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะเราจะใช้การดึงออกมาจากด้านในและก็ใช้เส้นด้านนอกถักคู่กันนะคะด้านในจะอยู่ด้านในนี้นะคะก็ดึงออกมา1กลุ่มนะคะใช้สัมผัสเอานะคะมันจะมีคล้ายๆก้นหอยอยู่ด้านในนะคะแล้วก็จับดึงออกมาค่ะก็จับออกมาแบบนี้นะคะ1กลุ่มนะคะแล้วก็หาปลายนะคะตรงนี้คือปลายนะคะแล้วเราก็เอาไปจับคู่กับอีกเส้นหนึ่งนะคะที่ของด้านนอกแล้วก็นำมาถักนะคะสำหรับวันนี้เราจะขึ้นโซ่48นะคะส่วนเพื่อนๆอยากใช้ความยาวเท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองวัดตามรอบศีรษะที่ต้องการหรือขนาดที่ต้องการได้นะคะเราจะเริ่มถักโซ่48นะคะคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะแล้วก็ใส่เข็มเข้าไปในวงกลมนี้แบบนี้นะคะพันแล้วเกี่ยวเข้ามา1ครั้งนะคะแล้วก็รูดให้ชิดเข็มนะคะเราจะเริ่มถักโซ่แล้วนะคะพันแล้วก็เกี่ยวผ่าน1ห่วงนะคะนับ1 2 3 4 5ไม่ต้องถักแน่นมากนะคะทำต่อไปให้ครบ48ถ้าเพื่อนๆใช้เข็มเบอร์ใหญ่กว่านี้เพื่อนๆก็ลองวัดไซส์ดูนะคะว่าเหมาะสมหรือเปล่านะคะค่ะตอนนี้ครบ48โซ่แล้วนะคะความยาวก็ประมาณ31เซนติเมตรนะคะแล้วแต่น้ำหนักมือของเพื่อนๆด้วยนะคะเราจะถักย้อนกลับไปทางด้านนี้นะคะขึ้นโซ่1ก่อนนะคะเกี่ยวเข้ามานับ1นะคะเราจะถักลงในหลักที่2คือ1 2ตรงนี้นะคะโดยให้เกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวแบบนี้นะคะในทุกๆหลักไปจนจบเลยนะคะจุดปลายโซ่เลยนะคะนับ1 2นะคะถัก x ลงไปนะคะมี2ห่วงพันเกี่ยวผ่าน2ห่วงนี้นะคะถักไป 34x นะคะอันที่2ขึ้นมามี2ห่วงเกี่ยวผ่าน2ห่วงนี้นะคะอันที่3เกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวนะคะ4 5นะคะก็ทำต่อไปให้ครบ34หลักนะคะค่ะตอนนี้เราได้34แล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะถัก4ไปอีก14หลักนะคะก็คือจะทำให้เขาเล็กลงไปสโลปลงไปนะคะคือตรงนี้นะคะ34บวก14ก็จะเป็น48พอดีนะคะก็เริ่มนะคะเส้นหลังเส้นเดียวเหมือนเดิมนะคะเกี่ยวผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านห่วงในเข็มนะคะนับ1ทำไป14นะคะนับ2อันที่3เกี่ยวเข้ามาแล้วก็ผ่านในเข็มนะคะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13และ14จะอยู่ตรงนี้นะคะตรงสุดท้ายเหลือ1อันพอดีนะคะ
14นะคะ ก็จะเป็นแบบสูงแล้วก็ต่ำสโลปลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่2นะคะ เริ่มโซ่1แล้วก็พลิกกลับนะคะ เราจะถัก C 14 ครั้ง และก็ถัก X หรือ Single Crochet 34 ครั้ง สลับกลับไปกลับมาจนได้ความกว้างของรอบศีรษะที่เราต้องการนะคะ เราจะเกี่ยวเส้นเดียวไปจนจบงานเลยนะคะ คือเส้นนี้นะคะ คือเส้นหลังเส้นเดียวนะคะเส้นนี้นะคะ ปกติเราจะถักงานเส้นคู่นะคะ2เส้นแบบนี้ เราจะสอดไป2 เส้นนะคะ เวลาถักปกติแบบนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะเกี่ยวเส้นนี้เส้นเดียวคือเส้นหลังแบบนี้นะคะและนี่คือโซ่นะคะนี่คือหลักที่1ถักไปในหลักที่1นะคะแทงเส้นหลังเส้นเดียวเกี่ยวเข้ามาแล้วก็ผ่านในห่วงในเข็มนะคะถักไป14 ครั้งนะคะคือ14 C นะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะเมื่อครบ14 C แล้วนะคะเราก็ถัก34 X ต่อไปเลยนะคะเส้นแหล่งเส้นเดียวนะคะเกี่ยวเข้ามามี2ห่วงรวบนะคะนับ1เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ2นะคะ3 4 5ไม่ต้องถักแน่นมากนะคะ6นะคะก็ถักต่อไปให้ครบ34หลักนะคะถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ32 33แล้วก็หลักสุดท้ายคือตรงนี้นะคะหลักที่34นะคะก็ขึ้นโซ่1แล้วก็พลิกกลับถักแถวที่3ได้เลยนะคะดูแพทเทิร์นด้านหน้าจอประกอบนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะพลิกกลับไปกลับมานะคะ x 34ส่วน c ก็14นะคะด้านนี้ก็จะเป็นด้าน x นะคะเส้นหลังเส้นเดียวนะคะ2 3 4นะคะ5 6 7นะคะ8ก็ทำไปให้สุดเลยนะคะค่ะและนี่คือชิ้นงานที่ถักขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะก็จะเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะคะเขาจะยืดหยุ่นได้นะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังลายก็จะเหมือนกันนะคะตรงด้านที่เราถักสีถ้าเพื่อนๆถักไม่แน่นมากก็จะยืดหยุ่นได้แบบนี้นะคะเข็มที่ใหญ่ก็จะนิ่มกว่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีไหมพรมที่นิ่มๆก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะถ้าถักแน่นมันก็จะแข็งนะคะสำหรับไหมพรมบางชนิดนะคะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนท้ายนะคะตอนที่ถักเย็บประกอบนะคะ
ก็ตอนนี้เราถักได้ความยาวความกว้างที่ต้องการนะคะ44นะคะ44เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆถักความยาวตามต้องการเลยนะคะอันนี้จะเป็นไซส์เด็กนะคะถ้าไซส์ผู้ใหญ่ก็เพิ่มไปเรื่อยๆตามที่ต้องการนะคะเราก็จะถักให้ปลายด้านที่เราถักเนี่ยมาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะถักกลับไปกลับมาจนให้ได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักเย็บเข้าด้วยกันโดยการพับครึ่งแบบนี้นะคะเมื่อถักไปสุดนี้นะคะเราก็จะได้มีปลายไหมที่จะร้อยสำหรับรูดตรงหัวหมวกตรงนี้นะคะด้านบนนะคะเพื่อนๆถักให้ได้แบบนี้ก่อนนะคะด้านนี้จะเป็นด้านโซ่ที่เราขึ้นนะคะที่เราขึ้นต้นจะมีชายแบบนี้อยู่นะคะสอดเข็มเข้าไปที่หลักแรกนะคะของชิ้นบนด้านล่างสอดเข็มเข้าไปที่ห่วงที่เราถักเป็นหลักสุดท้ายนะคะดึงให้ตึงนะคะแล้วก็เกี่ยวลอดชิ้นบนมานะคะแบบนี้เราจะถัก C นะคะไปจนจบเลยถัก2 อันเย็บเข้าด้วยกันนะคะจากนั้นก็ถัก C ไปถักโซ่ไปครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะหลักที่2ตรงนี้นะคะก็หลักที่2ของข้างล่างเส้นเดียวแบบนี้นะคะเส้นหลังเกี่ยวผ่านทั้ง3ห่วงแบบนี้นะคะหลักที่3เส้นหลังนะคะของข้างล่างทำไปจนสุดเลยนะคะอันนี้จะเป็นด้านถูกนะคะก็จะลายก็จะเหมือนกันนะคะถักไม่ต้องแน่นมากนะคะทำไปจนสุดเลยนะคะอันสุดท้ายนะคะแล้วก็ดึงไหมออกมาเลยนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บเขาแล้วก็รูดนะคะและใช้เข็มสำหรับไหมพรมนะคะสอดเข็มไปที่ห่วงด้านบนนะคะทำให้รอบเลยนะคะตอนนี้เราวนมาถึงนี้แล้วค่ะต่อไปก็รูดได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะจับจีบถ้าไหมพรมแข็งแบบนี้นะคะอาจจะจับเป็นจีบแบบนี้แล้วก็เย็บนะคะรูดให้เยอะที่สุดนะคะแล้วก็ซ่อนปลายไหมด้านในนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถักหมวกออกมาเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะใครจะหาปอมๆมาติดก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะตัวนี้ก็ประมาณ24เซนนะคะถ้าเพื่อนต้องการใหญ่กว่านี้นะคะก็ถักความกว้างเพิ่มขึ้นแบบที่บอกนะคะถักไปเรื่อยๆจนได้รอบศีรษะนะคะความยาวก็ถ้าเกิดอยากได้เพิ่มก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะอันนี้48โซ่ถ้าเพื่อนๆถักรวมก็จะได้ใหญ่กว่านี้นะคะ
ยาวกว่านี้นะคะ ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ก็จะได้ยาวกว่านี้แล้วก็นุ่มกว่านี้ด้วยนะคะ เพิ่มซอกก็ได้นะคะทำได้หลายวิธีนะคะก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ เป็นลายง่ายๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ถ้าหากชอบก็รบกวนช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ